ทุกคนมีความเจ็บมีความปวดร้าวอยู่ในใจมันเหมือนกับภาพที่มันมีแคร็กเนี่ยครับจะซ่อมแคร็กในหัวใจของทุกคนยังไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ สวัสดีครับ ผมกวางจาก The Standard Pop ครับ นะครับ ผม วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ผู้ชมฟังก่อนว่าผมจะเนื่องจากภาพยนตร์ที่กำลังจะออกมาที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ Kraken หรือว่าภาพวาด ครับผม มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพวาด ใช่ครั เนาะ บ แล้วก็พี่คุณรับบทเป็นทีม ใช่ครับ ที่เป็นนักซ่อมภาพวาด ใช่ครับ ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยขออนุญาตเป็นกิมมิคสนุกลองไปหยิบภาพใน Instagram ของพี่คุณหลายๆภาพ ที่ผมต้องซ่อมหรือเปล่าครับ ใช่ครับที่อาจจะต้องซ่อมหรือไม่ซ่อมก็ได้ แต่ว่าเราลอง ครับ คุยกันดูว่าเฮ้ยแต่ละภาพเหล่านั้นเนี่ยมันมีความหมายกับที่คุณอย่างไร ครับ และถ้าสมมติว่ามันอาจจะต้องซ่อมจริงๆที่คุณ ครับ อยากซ่อมอะไรในภาพหรือว่าเหตุการณ์เหล่านั้น ได้ บ้างไหมนะครับเป็น ได้ กิมมิค ครับ สนุกๆนะครับภาพแรกครับที่คุณโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2020 เป็นภาพนี้ครับคุณขออนุญาตครับ อ๋อถ่ายเมื่อปี 94 นะครับผม ใช่ครับ เป็น มี 94 หลักฐานเรียบร้อย อืม นะครับตอนนั้นพี่คุณก็อายุ 6 ขวบ ใช่ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ โอเค น้องชลินเพิ่งเกิดผมเห่อน้องมากนะครับ น้องโอเค แล้วก็น้องก็จะเราก็จะเป็นเตียงใหญ่ที่นอนกันทั้งครอบครัวนะฮะแล้วน้องก็ด้วยความที่เขายังเป็นเด็กทารกอยู่ก็จะมีเปลหลายคืนมากที่ผมจะลงไปนอนกับน้อง ไปนอนกล่อมน้องกอดน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เพราะเป็นช่วงที่รู้สึกจะพ่อแม่จะย้ายกลับมาจากอเมริกาผมตอนนั้นย้ายกลับมาตอนผม2 ขวบก็อยู่บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เล็กๆครับก็อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็นอนคือนอนเตียงใหญ่ด้วยกันหมดเลยอะไรอย่างงี้ โอ ทั้ง เค 5 สำหรับ คน ที่คุณในช่วงเวลาเด็กๆตอนนั้นนะการมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบ ครับ ที่ ผม บอกการมีน้องมีคุณพ่อคุณแม่มันสำคัญกับชีวิตและจิตใจของพี่คุณยังไงบ้าง ผมว่ามันสำคัญมากเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จขนาดไหน ถ้าเราไม่มีความรักความอบอุ่นจากครอบครัวตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกับเป็นแคร็ก ไม่ได้ตั้งใจขายของ ไม่ หรอกนะ ตั้งใจขายของนะ มันจะเป็นแคร็กในหัวใจจริงๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับถึงแม้ว่าเราจะรวยขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่มีความรักตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะแบบอะไรสักอย่างมันขาดหายไปในชีวิตครับผมซึ่งผมว่าการมีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยสำคัญมา โอก เคถ้าไม่นับภาพนี้ครับผมให้พี่คุณลองนึกถึงภาพเหตุการณ์ในชีวิต ครับ ที่เกี่ยวกับครอบครัว ฮะ ที่สำคัญกับพี่คุณมากๆ ที่ส่งผลกับพี่คุณมากๆที่พี่คุณประทับใจมากๆ สักหนึ่งภาพ มันน่าจะเป็นภาพเหตุการณ์ไหนครับ ถ้าเอาจำให้ที่แม่นที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่ผมเดบิวต์เป็น 2PM นะครับก็เป็นเวทีแรกที่ผมจะต้องไปขึ้นแสดงนะครับแล้วก็ทั้งครอบครัวบินมาจากเมืองไทย มีบินมาจากอเมริกาด้วยเพื่อมาดูที่เกาหลีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันกับเพื่อนๆวง 2PM อย่างเงี้ยครับมันเป็นเหมือนกับเป็นก้าวแรกของชีวิตผมในด้านการทำงาน ซึ่งเป็นอะไรที่ยังประทับใจอยู่ทุกวันเนี้ครับผม ทีนี้ลองนึกกลับไปเป็นภาพเหตุการณ์ตอนวัยเด็กเหมือนกันครับ ทีนี้แล้วก็ลองสวมบททีมดู ครับ แล้วกันนะฮะอาจจะต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างในภาพหนึ่งของช่วงชีวิตวัยเด็ก มีสักภาพสักช่วงเวลาไหมที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าซ่อมได้มันอาจจะสมบูรณ์กว่านี้ ผมว่าไม่นะฮะ โอเค เพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยคืออย่างการเป็นครอบครัวมันไม่จำเป็นต้องคนที่เรารักกันด้วยใจจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่ด้วยกันทุกๆ วินาทีอาจจะทะเลาะกันมากกว่านี้ ซึ่งความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ก็โอเคครับ โอเค ดีมากครับผม ครับไม่มีอะไรต้องซ่อมนะ ใช่ครับ โอเค ภาพต่อมาครับโพสต์เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2021 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว เป็นภาพนี้นะครับ อืม ภาพของวง 2PM เป็นยังไงบ้างครับวันบรรยากาศในวันนั้นความรู้สึก คือภาพนี้เป็นเราไปถ่าย รู้สึกว่าจะเป็นซีซันกรีตติ้งหรือว่าอะไรสักอย่าง ครับ ก็จำไม่ได้ เพราะว่าช่วงนั้นช่วงคัมแบ็กที่ถ่ายเยอะเหมือนกันถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็เป็นจริงๆเป็นช่วงเวลาที่ผมรอคอยมาเกือบ6 ปี เพราะว่าเพื่อนๆเข้ากรมกัน แล้วก็ผมก็รอเวลาที่เราจะคัมแบ็กกันมาแบบนานๆหลายปีอยู่เหมือนกัน ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากที่เหมือนกับได้กลับมาทำงานกับเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับในการคัมแบ็กครั้งนี้ครับ ถ้าลองเปรียบเทียบกับตอนที่เดบิวต์ผมไม่แน่ใจว่าตอนเป็นนิชคุณที่เดบิวต์ใหม่ๆ กับตอนที่คัมแบ็กรอบล่าสุดหรือณทุกวันนี้ ครับผม มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างอันนั้นขนาดที่หนึ่งนะครับ และมันมีอะไรที่ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยบ้างครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดน่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเรา 6 คน
คืออย่างเดบิวต์แรกๆอย่างเงี้ยเราก็คือเด็ก6คนที่อยู่ดีๆบริษัทก็จับให้มารวมตัวกันเพื่อที่จะต้องเดบิวต์เพื่อที่จะต้องทำงานด้วยกันก็ยังมีการแข่งขันกันยังมีการอาจจะไม่ถูกกันบ้างฉันอยากจะดังกว่าคนนู้นฉันอยากจะดังกว่าคนนี้ฉันอยากได้พาร์ทร้องเพลงมากกว่านี้อยากจะได้ออกทีวีมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีแต่ว่าตอนนี้คือเรา6คนเราคือเสริมกันแล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องพูดแล้วแค่แบบมองตากันหรือว่าคืออาจจะคือรู้สึกได้เลยว่าคนนี้โอเคเขาไม่อยากทำตรงนี้งั้นฉันทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นการที่มาสื่อสารกันด้วยใจมากกว่าตอนเดบิวต์ช่วงแรกๆนี่คือเราต้องคอยมานั่งคุยกันต้องมาคอยมาปรับความคิดไม่ถูกกันก็มานั่งกันเลย6คนมีอะไรพูดออกมาจะอายุน้อยกว่าจะอายุมากกว่าคือไม่สำคัญเป็นพี่เป็นน้องคือเราพูดได้เสมอเพราะว่าเราคือทีมหนึ่งถ้าเราจะทำให้ทีมเวิร์กเรามันดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องพูดต้องคุยต้องดีเบตกันตลอดเวลาครับว่าเราจะทำยังไงต่อไปพี่คุณพอจะนึกช่วงเวลาหรือเหตุการณ์ออกไหมครับว่ามันมีตอนไหนไหมฮะที่สำคัญแล้วมันทำให้เฮ้ยเราเปลี่ยนจากแข่งขันกันบ้างมาเป็นส่งเสริมกันจริงๆคือตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่ผมเดบิวต์จนมาถึงนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่ดีเหตุการณ์ที่ร้ายเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นแล้วทำให้เรามีความสุขมากมันเหมือนกับเชือกที่เราผูกครับแล้วก็ค่อยดึงไปเรื่อยๆดึงจนมันแกะน็อตไม่ออกแล้วครับเรา6คนมันเหมือนกับเชือกเส้นนั้นที่ตอนแรกก็แค่ผูกปมเอาไว้ก่อนแล้วก็พอระยะเวลามันด้วย pressure ด้วยทุกอย่างด้วยความสุขด้วยความเศร้ามันดึงจนแบบน็อตมันกลายน็อตเนี้ยมันกลายเป็นแบบมันติดกันไปแล้วครับผมมันคือความที่เราจับมือกันจนแบบไม่ปล่อยแล้วปล่อยไม่ได้แล้วครับผมประสบการณ์ของพวกเรา6คนที่ผ่านมาด้วยกันมากกว่าที่ทำให้เรา6คนเป็น 2PM ไม่ใช่แค่ผู้ชาย6คนที่มารวมตัวกันเพื่อเป็น 2PM ดีนะครับตอนแรกพอฟังคำว่ามันเป็นน็อตนะเป็นปมเราจะสำหรับผมเมื่อกี้ที่ฟังอาจจะเนกาทีฟนิดนึงเฮ้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันไม่ได้เนกาทีฟมันเป็นความเหนียวแน่นกลมเกลียวใช่ครับเพราะว่า pressure makes diamond คือมันคือคำนั้นคือเป็นอะไรที่ถูกมากๆเพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นทีมหรือว่าจะเป็นบุคคลคนหนึ่งอย่างเงี้ยการที่เราจะเป็นคนที่ดีขึ้นเราต้องมี pressure คอยผลักเราคอยดึงเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดความที่มันสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือว่าคนรอบที่เราอาจจะทำให้คนรอบตัวเราเนี่ยรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมโอเคครับคำถามเหมือนภาพที่แล้วครับมีภาพเหตุการณ์ไหนตั้งแต่เป็น 2PM มาไหมครับว่าถ้าเป็นที่อยากจะซ่อมลองซ่อมมันดูสักหน่อยครับชีวิตตอนนี้ผมคือสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยจะเป็นมาในชีวิตของผมคือไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผมคนนี้ก็ได้เลยไม่อยากจะซ่อมอะไรครับแค่อยากจะกลับไปเพื่อไป relive โมเมนต์นั้นโมเมนต์ที่มีความสุขของเราตอนนั้นมากกว่าอย่างตอนขึ้นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้อย่างไปคอนเสิร์ตโตเกียวโดมที่แบบมีคนดู 50,000 คนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นโมเมนต์ที่มีความสุขมากแค่อยากกลับไป relive มากกว่าแต่ไม่อยากกลับไปซ่อมไม่อยากกลับไปเปลี่ยนครับผมโอเคยอดเยี่ยมครับภาพต่อมาครับอันนี้สนุกดีแล้วก็ผมชอบภาพนี้มากนะครับมันเป็นภาพที่ถ้าอ่านตามในแคปชั่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่คุณน่าจะไปเจอประโยคนี้อยู่บนเสาหรือว่าอยู่บนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่าผมถ่ายเองหรือผมเจอบนอินเทอร์เน็ตแต่มันเป็นอะไรที่ผมเห็นแล้วแบบมันเป็นโค้ดที่ดีที่ผมอยากจะแชร์ให้กับคนที่อาจจะประสบกับความพ่ายแพ้ประสบกับความไม่สำเร็จอยู่หรือว่ากำลังท้อแท้กับชีวิตอยู่ครับ having a rough day place your hand over your heart feel that's called purpose you're alive for a reason don't give up คือไม่ว่าเราจะพ่ายแพ้ขนาดไหนเราจะท้อแท้ขนาดไหนก็คือแบบจับไปที่หัวใจเอามือจับไปที่หัวใจยังเต้นอยู่นี่แหละคือจุดประสงค์ของการที่เราควรจะอยู่เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่คืออย่า give up มาผมคนอาจจะไม่คิดว่าผมไม่จะมีความเศร้ามีความทุกข์แต่ผมก็คือมนุษย์คนหนึ่งแล้วบางทีผมก็มี bad day ที่แบบไม่อยากจะทำอะไรแล้วคือแบบอยากจะหายไปจากโลกนี้คือแบบอยากจะไปที่ไม่มีคนรู้จักผมมีครับแต่ว่าเราต้องคิดไปถึงว่าเราทำเพื่อใครสิ่งที่เราทำอยู่ทุกๆวันนี้งานที่เราทำอยู่ทุกๆวันนี้เพื่อใครแล้วนั่นคือจุดประสงค์หนึ่งของการมีชีวิตอยู่การที่เราทำสิ่งที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรายังมีชีวิตอยู่หัวใจยังเต้นอยู่
เราต้องอยู่ต่อไป เราต้องทำให้ชีวิตเนี้ยเป็นชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับเรา ว้าว แล้วก็คือแบบชีวิตเราชีวิตหนึ่งอะครับอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ผมเกิดมาเป็นคนคนเดียว ถ้าผมไม่ทำอะไรให้กับคนอื่น คนรอบข้างครอบครัวของผมคนที่รักผมเลยเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ว่างเปล่าที่แบบไร้จุดหมายไร้จุดประสงค์มากๆอะครับ ไม่รู้ว่าจะถามอะไรต่อเลย ดีมากครับโอเค ขอบคุณมากครับ ครับผม เดี๋ยวต่อไปฮะก็จะเป็นพาร์ทของภาพยนตร์และ ครับ ค ผม ราเก็ตหรือว่าภาพวาดนะครับ อันนี้มีอันแรกมันจะเป็นภาพนี้นะครับ อันนี้ผมก็แอบดู ครับผ มาม นะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของมันนะเริ่มต้นอย่างนี้คือคุณท็อปผู้กำกับภาพยนตร์นะฮะบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดาร์กที่สุดเขาใช้คำนี้อยู่ในโปรดักชันโน้ตนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณที่เป็นนักแสดงเข้าไปอยู่ในบทบาทของทีมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ครับ อะไรคือความดาร์กของมันและความดาร์กอันเนี้ยมันมีประโยชน์อย่างไรที่คนถึงควรจะมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ บทส่วนใหญ่บทที่ผมเลือกเล่นมาจนถึงวันนี้คือเป็นบทที่สดใส ให้ความสุขให้ความให้ความหวังกับคน แต่ว่าบททิมเนี่ยครับเขาเป็นคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปพี่ท็อปเขาเน้นตรงนี้มาก หน้าเนี่ยคือนิชคุณแต่ความรู้สึกคือไม่ใช่คือเป็นทิมมีความทุกข์มีความเศร้า มีปมด้อย ซึ่งเป็นการบ้านที่หนักมากสำหรับผม เพราะว่าผมเป็นนิชคุณมา30 กว่าปี แล้วจะอยู่ดีจะมาให้เปลี่ยนเป็นทิมมันก็ไม่ง่ายอ่ะใช่ไหมครับผมรู้สึกผมจะมาถึงเมืองไทย2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์ก่อนเริ่มถ่าย ก็เริ่มเวิร์กช็อปกับแพทหรือเวิร์กช็อปคนเดียว มีเวิร์กช็อปเรียนรู้เกี่ยวกับการวาดรูป การจับดินสอการจับผู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปการ move เขาเรียกว่า movement training คืออย่างถ้าผมธรรมดาเป็นคนเดินอย่างนี้ลองเปลี่ยนลองคิดเป็นคนอื่น ลองคิดทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็หนักค่อนข้างมากเวิร์กช็อปประมาณอาทิตย์กว่าครับผมเกือบทุกวันคือผมเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้ เท่าไหร่ดูหนังเศร้าก็ไม่ค่อยร้องไห้ก็การบ้านครูก็ก่อนจบเวิร์กช็อปเนี่ยอยู่ต้องร้องไห้ให้ได้ก็พยายามพูดเรื่องเศร้าพูดอะไรคือน้ำตาก็ไม่ออกครับจนแบบถึงวันสุดท้าย ครูก็ให้ผมนอน แล้วก็กดจับมาที่หน้าอกผมแล้วก็กดบอกว่านี่คือความทุกข์ความเศร้าที่คุณนิชคุณเคยรู้สึกมาตลอดชีวิต ทั้งหมดเนี่ยรวมมาแล้วก็กดไปที่ใจของนิชคุณมีอะไรพูดออกมาเลย ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าวันนั้นผมพูดอะไรคือแบบเราร้องไห้แบบชั่วโมงหนึ่งร้องไห้ไม่หยุดอะขนาดนั่งคุยแบบเรื่องตลกกันยุงโคเราะยังแบบน้ำตายังแบบไหลไม่หยุดเลย แล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันโล่งอกมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ผมอยู่ไปเมืองนอกตั้งแต่12อยู่ด้วยตัวเองมาเนี่ย20 กว่าปีแล้วเป็นคนที่แบบเจออะไรก็ต้องเก็บเอาไว้แบบฉันโชว์ความอ่อนแอไม่ได้เป็นลูกผู้ชายโชว์ความอ่อนแอไม่ได้แล้วคือวันนั้นชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคือแบบมันไหลออกมาหมดเลยครับผมซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยไอ้หนังเรื่องนี้ครับแฟกต์เป็นอะไรที่พอผมตอนถ่ายเนี่ยมันดาร์กเพราะว่าต้องไม่ใช่คนที่ให้ความสุขกับคน ต้องไม่ใช่คนที่ให้ความหวังกับคน เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ชอบบอกไม่ชอบ อยากต่อยคือต่อย อยากจะทำอะไรคือทำแล้วมันยิ่งมันเป็นหนังผีหนังน่ากลัวอย่างเงี้ยครับตอนที่ผมถ่ายกับแพทเราแทบไม่คุยกันเลยครับเราก็นั่งแยกกัน แล้วพอจะซ้อมจะต่อบทก็ค่อยมาเจอกัน คือบรรยากาศของกองถ่ายบรรยากาศของนักแสดงทุกๆคนเนี่ยมันแทบไม่มีความล่าเริงไม่มีความสดใสอยู่ในตัวเลยครับเพราะว่ามันเป็นรูปของภาพวาดภาพหนึ่งที่ค่อนข้างหลอนที่มีผีสิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันก็วนมาถึงตัวละครว่าแบบเราได้รับพลังงานอะไรจากภาพวาดเราอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับในเมื่อหนังมันไม่ได้เป็นหนังที่สดใส ครับ แล้วก็ตัวละครอาจจะได้อะไรจากการสะท้อนรีเฟล็กอะไรบางอย่างจากการเห็นภาพวาดใช่ไหม ครับผม คนดูล่ะครับคนดูจะได้อะไรจากความไม่สดใส คนดูจะได้อะไรจากการภาพวาดหลอนๆเรานั้นนะครับ ทุกคนมีอดีต ทุกคนมีปมด้อย ทุกคนมีความเจ็บมีความปวดร้าวอยู่ในใจ แต่ว่าทุกคนเนี่ยมันเหมือนกับภาพที่มันมีแคร็กเนี่ยครับจะซ่อมแคร็กในหัวใจของทุกคนยังไง จะเลือกซ่อมยังไงดีกว่า
จะเรียกคนมาซ่อมให้หรือว่าจะซ่อมเอง หรือว่าจะเปิดดูแคร็กเนี่ยออกให้หมดว่าภายใต้ภาพนี้มันมีภาพอื่นหรือเปล่า ภายใต้ความเศร้าอันเนี้ยมันมีความเศร้าอื่น หรือว่าอันอื่นที่มันทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า จากหนังเรื่องนี้ผมว่าน่าจะที่ได้มากที่สุดน่าจะเป็นแคร็กในใจของทุกๆคนว่ามันคืออะไรเราจะซ่อมเองหรือว่าจะให้คนอื่นมาซ่อมให้ ผมเคยสัมภาษณ์กับนักแสดงหลาย ๆ คนนะที่ผ่านเวิร์กช็อปเซสชั่นการร้องไห้มาคือแต่ละเซสชั่นมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ใช่ แต่ว่าหลาย ๆ คนครับที่ก่อนหน้านี้ไม่ร้องไห้ไม่เป็น ครับ แล้วเมื่อผ่านเซสชั่นการร้องไห้ไปแล้วครับหลังจากนั้นน่ะเขาจะกลายเป็นคนที่เซนซิทีฟมากขึ้น เปิดรับเปิดประสาทสัมผัส เปิดหัวใจเพื่อที่จะรับความอ่อนไหวมากขึ้นแล้วก็การร้องไห้มากขึ้น ฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะครับ เรื่องดีใช่ครับ พี่คุณเป็นมีแบบนั้นบ้างไหมเนี่ยเราบอกว่าเราต้องซ่อมเองต้องเก็บเอาไว้ ผมว่าผมกลับมาเป็นคนเดิมนะฮะที่ค่อนข้างก็ยังซ่อมแคร็กของตัวเองเหมือนเดิม พยายามเป็นคนแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดมากขึ้นครับ เรายอมรับว่าเราเป็นคนยังไงมากขึ้น คือไม่โกหกตัวเองนะโกหกตัวเองน้อยลง ใช้คำว่าน้อยลง ครับผมน้อยลงแต่มันความเป็นมนุษย์มันช่วยไม่ได้ครับ เรามีความ jealous เรามีความที่อยากจะดีกว่าคนอื่น อยากจะเก่งกว่าคนอื่นอยากจะดังกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าเรายอมรับได้ว่าเราเป็นคนยังไงอยู่ในสถานการณ์ยังไงเนี่ยมันจะช่วยให้เราเดินหน้าได้เร็วขึ้น โอเค นี่ขออนุญาตถามเพิ่มเติมเพราะว่าน่าสนใจครับพี่คุณ ครับผม นอกจากเรื่องความเก่งความไม่เก่งครับ คนอย่างนิชคุณโกหกตัวเองด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ บางทีมันมี2ด้านนะครับโกหกตัวเองเพื่อที่จะปลอบใจตัวเองว่า it's okay มันไม่เป็นไรเกิดขึ้นได้ แล้วมันจะดีขึ้น จะดีหรือไม่ดีขึ้นรู้ได้ยังไง เราไม่รู้แต่ว่าก็คือโกหกไปตัวเองไปก่อนปลอบใจตัวเองไปก่อนแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่ไม่ค่อยทำแล้วครับช่วงนี้คืออย่างที่บอกคือ รู้ว่าใช่ โอเค แต่บอกว่าไม่ใช่ รู้ว่าไม่ใช่ แต่บอกว่าใช่ อีกกระบวนการหนึ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอในห้องเวิร์กช็อปโดยเฉพาะเวิร์กช็อปที่มันเป็นการค้นลงไปในตัวเองอะ ครับผม มันจะเจออย่างหนึ่งคือ เรามักจะค้นไปเจอลักษณะนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบ เคยเจอความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า ผมรู้เลยว่าผมเป็นคนที่มีความเหมือน The Hulk ครับมีความโกรธอยู่ในตัวตลอดเวลา ซึ่งผมเลือกที่จะกดมันเอาไว้ พอเวิร์กช็อปนั้นเสร็จปุ๊บก็ได้ค้นพบว่าการที่เรามีความโกรธอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบพยายามกดมันเข้าไปพยายามบอกว่ามันไม่ใช่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่เฮลตี้มันไม่เฮลตี้มากครับเราพยายามจะหาความเท่าเทียมกัน แต่ว่าเราให้ความเท่าเทียมกับคนอื่นหรือเปล่าต้องมาถามตัวเองแล้วความเท่าเทียมกันมันคืออะไรความยุติธรรมมันคืออะไรก็เริ่มลองถามตัวเองแล้วก็เริ่มยอมรับว่ามีความโกรธอยู่ในตัวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเราโกรธในเรื่องอะไรว่าเราโกรธที่เราอย่างขึ้นเวทีครั้งเนี้ยโกรธว่าทำไมเล่นผิดทำไมซ้อมมาเยอะขนาดนี้ทำไมเล่นผิดโกรธแล้วทำไงต่อไปก็ซ้อมให้มากขึ้นสิก็ใช้เวลาซ้อมให้มากขึ้นมันคือเปลี่ยนเป็นในความโกรธในทางบวกมากกว่าไม่จำเป็นว่ามันสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดกับชีวิตเรา หรือความคิดไม่ดีที่เกิดขึ้นในหัวเราเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีตลอดไปเราเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ดีได้ครับผม โอเคครับพาร์ทการแสดง ครับ ไปอ่านบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้มาทั้งหมด ทั้งพี่คุณทั้งแพทพูดเหมือนกันหมดว่ามันเหนื่อยมากมันหนักมาก แล้วเมื่อกี้ก็มีเกริ่นให้ฟังไปแล้วว่ามันหนักจริง ๆ มันหนักขนาดไหนครับ ภายในเดือนครึ่งที่เราถ่ายกันเนี่ยครับสิ่งที่หนักที่สุดคือผมต้องเป็นทีมผมเป็นคนชอบฟังเพลงโรแมนติกเพลงรักสบายๆฟังสบายหูอย่างเงี้ยผมก็เปลี่ยนมาเป็นผมจะมีเพลย์ลิสต์ที่เรียกว่า mood จะเป็นเพลงเศร้าทั้งอัลบั้มทั้งเพลย์ลิสต์เลยครับตลอด เดือนครึ่งฟังแต่ mood ครับผมทำกันบ้านพยายามทำกันบ้านอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นทีมจะเป็นทีมยังไงจะเป็นทีมยังไงให้น่าสนใจเป็นทีมยังไงให้คนดูแล้วแบบรักแต่ว่ากลัว อีกเรื่องหนึ่งที่พี่คุณพูดเมื่อกี้คือ อยากให้คนดูรักทิม ครับผม เพราะฉะนั้นโดยไม่สปอยครับทิมเป็นคนที่จุดเลยอยากให้คนรักเขาครับจุดนั้นคืออะไรครับ ทิมเป็นคนจริงจังเป็นคนแน่วแน่ครับผม ครับ เป็นคนมีความมุ่งมั่น มุ่งมั่น เป็นคนมีความมุ่งมั่น โอเคครับเท่านี้ครับโดยไม่สปอยนะฮะแล้วก็มีอีกครับ ดึงข้อมูลมาจาก Production Note เหมือนกันประเด็นนี้ค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะฮะ Production Note เขียนข้อมูลเอาไว้ว่า เป็นเรื่องที่อยากพูดถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากความสวยงามที่ฉาบฉวย ครับ นะครับเป็น ว้าว รอยร้าวที่เกิดจากการที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญครับ ครับ สำหรับที่คุณอยากจะขยายความประเด็นนี้ยังไงบ้างครับคือความสวยงามที่ฉาบฉวยกับ
รอยร้าวที่เกิดจากการที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญ อย่างที่ผมบอกคือเราจะประสบความสำเร็จด้วยการไปเบียดเบียน การไปกดหัว การไปเหยียบคนอื่นเพื่อเป็นบันไดหรือเปล่า ครับ ใช้ความทุกข์ของคนคนหนึ่งเพื่อวาดภาพที่สวยงามเนี่ยภาพวาดเป็นภาพวาดของคนคนนี้ ไม่ได้สนใจความสำคัญของคนคนนี้สนใจแต่ภาพที่เขากำลังวาดอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลึกมาก แล้วมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราควรจะเก็บมาคิด เราไปเบียดเบียนคนอื่นกับโพสต์ที่เราโพสต์หรือเปล่า กับคำที่เราอย่าง Twitter อย่างเงี้ยครับเราอยากจะแบบพูดคำสวยงาม แต่เราทำให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นประเด็นความสวยงามที่ฉาบฉวย อีก ใช่ครับ หนึ่งคำคือรอยร้าวที่เกิดจากการที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญครับ คือคนมนุษย์ทุกๆคนเนี่ยอยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นคนที่คนให้ความสนใจอยากเป็นเราพูดอะไรคนก็ฟัง เราพูดอะไรคนก็บอกว่าถูก ตรงกับประเด็นของโซเชียลมีเดียมากๆ ทุกคนอยากเป็นคนมีความสำคัญ โพสต์รูปสวยๆลง IG เช็คว่าเราได้กี่ไลค์ไปลองไปเช็คของเพื่อนเราทำไมเพื่อนเราได้ไลค์มากกว่าเรา ซึ่งมันเป็นรอยร้าวที่เราสร้างเองครับ ใช่ เป็นรอยร้าวที่เราสร้างเอง มันไม่จำเป็นเลยที่จะมีรอยร้าวนั้น แต่ว่าด้วยความที่เราอยากเป็นคนสำคัญ เราอยากให้คนรักเรา แล้วถ้ามองในมุมของนิชคุณ 2PM นะฮะอันนี้ภาพมันชัดนะว่าเป็นไอดอลมีเป็นที่รักของผู้คนฮอตเทสรักมากหลายๆคนเรารู้จักเราเต็มไปหมดนิชคุณ 2PM ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดกับการเป็นคนไม่สำคัญอยู่บ้างไหมครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีครับมีบางครั้งที่แบบได้ร้องน้อยจังอ่ะทำไมฉันร้องแล้วทำไมกล้องไม่ถ่ายฉันมันมีบ้างครับผมด้วยความเป็นมนุษย์นะครับมันมีจุดตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น 2PM ผมถ้าแฟนคลับชอบ ถ้าคนดูแล้วชอบแค่นั้นก็พอแล้วครับเพราะว่าเราคือกลุ่มเดียวเราคือเหมือนกับ6คนในร่างเดียว คือเราไปด้วยกัน ขาซ้ายขาขวาขาซ้ายขวาเราเดินไปด้วยกันมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครดังกว่า ใครดังน้อยกว่า ใครได้ซีนมากกว่า เรากลายเป็นครอบครัวหนึ่งที่เราเดินไปด้วยกันแล้วไม่ใช่แบบพยายามจะแบบดึงมือเราจะไปทางนี้ฉันจะไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมอย่างหนึ่งครับว่าเราสามารถหาจุดร่วมอะไรบางอย่างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจากอาชีพทุกอาชีพได้เสมอครับลองให้พี่คุณเปรียบเทียบหรือว่าเชื่อมโยงหาจุดเกี่ยวข้องกันนะระหว่าง มีความร่วม ใช่ครับระหว่างการเป็นช่างซ่อมภาพวาดของทีมกับการเป็นนิชคุณ 2PM ครับ ผมว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรอะครับผมถ้าเราไม่พยายามพัฒนาฝีมือของตัวเอง ความสามารถของตัวเองเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะได้ดีกว่าคนอื่นอาจจะโชคอาจจะช่วย อาจจะมีโชคช่วยโชคคอยดัน แต่ว่ามันจะดันเราถึงเมื่อไหร่ อย่างชีวิตเราที่บอกคือถ้า100 ปีนะครับเราจะทำงานแค่10 ปีหรอเราต้องทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะอยู่แค่จุดเดิม50-60 ปีหรอเราต้องค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนอาจจะไม่ใช่ที่1แต่ว่าก็ต้องดีกว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานต้องดีกว่าเดือนที่แล้วอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าพูดแบบนี้ไม่ใช่แค่ช่างซ่อมภาพวาดกับการเป็นศิลปินทุกๆอาชีพ ทุกๆอาชีพเลย ใช้ข้อนี้เหมือนกันหมด ทุกๆอาชีพ โอเคครับ ครับ เหลือ 2คำถามครับ อันแรกนอกจากภาพวาดครับพี่คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ซ่อมแซมได้ยากที่สุดครับ ความน่าจะเป็นความรู้สึกของคนนะครับ ครับ ความรู้สึกกับความ trust ความเชื่อถือ ความเชื่อถือมันคือถ้าเสียไปแล้ว ใช่ โอ้โหเนี่ยมันร้าวแบบร้าวจริงๆเนาะ มันร้าวจริงๆ มันเหมือนแก้วแตกเอากาวมาแปะ มันก็ยังเราเห็นรอยร้าวอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมครับเรื่องซึ่งเราซ่อมไม่ได้จริงๆแล้วเราจะหาเศษที่มันแตกเนี่ยมันก็หายากเทน้ำไปเท่าไหร่น้ำมันก็ไหลมันก็รั่วออกมาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นอะไรที่ซ่อมยากมากอย่างผมก็เหมือนกันเนี่ยครับตั้งแต่เด็กๆผมก็ทำนู่นทำนี่ทำให้แบบเสียความน่าเชื่อถือบ้าง กว่าเราจะทำให้คนเชื่อถือในตัวเรา เชื่อ เนี่ ถื ย อเรา มันก็ยาก อืม เชื่อใจเรามันก็ยาก แต่ว่าก็ต้องพยายามไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับ ถ้าไม่ใช่อันนี้ให้ลองจินตนาการเล่นๆถ้าไม่ใช่ช่างซ่อมภาพวาดคุณอยากเป็นช่างซ่อมอะไรบางอย่างครับอยากเป็นช่างซ่อมอะไรดีครับ ซ่อมอะไรดีครับ
ผมอยากเป็นช่างซ่อมได้ทุกอย่างนะ โอ้โหขี้โกงอะ ช่างอเนกประสงค์ซ่อมอะไรก็ได้ทุกอย่าง คือผมผมเป็นคนชอบซ่อมขนาดซ่อมของก็อยากพยายามไม่เรียกคนพยายามซ่อมด้วยตัวเอง โอเค คือมันเป็นขั้นตอนการเรียนรู้ไปในตัวครับเพราะว่าถ้ามันเสียอีกก็ต้องเรียกคนอีกสิ่งที่ผมซ่อมเองไม่ได้ก็การที่ต้องเรียกถ้าไม่งั้นมันจะเสียไปมากกว่านั้น ครับโอเคครับสุดท้ายครับเหมือนอันนี้คำถามนี้จะลองกลับด้านจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดจากภาพใน Instagram เนาะคราวนี้อยากให้พี่คุณลองเลือกภาพในความทรงจำในชีวิตนะครับอันนี้แล้วแต่พี่คุณเลยผมไม่ได้เป็นคนเลือกให้เลือกมันมาสักหนึ่งภาพครับแล้วก็วาดมันออกมาเป็นภาพหนึ่งนะเนาะพี่คุณคิดว่าภาพนั้นนะมันจะเป็นภาพเหตุการณ์ไหนมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วก็อาจจะใช้เทคนิคไหนในการวาดขึ้นมาอันนี้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ให้จินตนาการเต็มที่ ได้ครับผมอันนี้ผมเคยไปอ่านเป็นบทข้อความสั้นๆ คุณยายสอนนักเขียนคนนี้ครับว่าคนเราเหมือนดินสอแท่งหนึ่งเราจะเขียนได้ต่อเมื่อมีมีดมากรีดมีอุปสรรคมากรีดทำให้เราแหลมเราก็เขียนได้เขียนไปเขียนมามันก็จะทื่อใช่ไหมครับก็ต้องเหลาอีกก็เหมือนกับประสบการณ์ในชีวิตเหลาให้เราให้แหลมให้คมให้เขียนได้ แต่ว่าต้องจำไว้ว่าเขียนไปเนี่ยถึงจะลบยังไงมันยังมีรอยอยู่ ซึ่งผมไปเห็นภาพหนึ่งมันเป็นรูปดินสอแท่งหนึ่งครับผมคือตรงก้นเป็นอย่างลบแล้วก็มีดินสอก็แหลมแล้วมันเป็นวงกลมหนึ่งครับคือทางนี้ก็จะเป็นขีดดินสอทางนี้ก็เป็นขี้ยางลบนึกออกไหมฮะแล้วมันคือวนไปเรื่อยๆไงฮะนี่คือชีวิตของเราว่าเราอาจจะลบความทรงจำได้แต่มันยังเหลืออยู่อาจจะเหลืออยู่ในความทรงจำของคนอื่นถ้าผมอยากวาดภาพอย่างนี้มากกว่าผมต้องเลือกว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยขี้ยางลบเนี่ยมันจะเป็นขี้ยางลบที่ดีหรือว่าเป็นขี้ยางลบที่ทำให้คนอื่นมีความทุกข์หรือว่าจะขี้ยางลบมันจะให้ความสุขกับคนเป็นภาพอย่างนี้มากกว่าโอเคเป็นนำเสนอคล้ายๆเป็นสัจธรรมในชีวิตที่เราจะต้องเจอ ใช่ครับ เนาะอยากวาดเป็นภาพมันเหมือนกับคาร์มากรรมอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นเลยครับผมเชื่อมากว่าสิ่งที่ผมทำผมจะได้รับกลับมาคิดที่ดีก่อนทำอะไรอย่างเงี้ยก่อนพูดก่อนทำโอเคครับพี่คุณเรียบร้อยครับน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวภาพยนตร์ Crack นะครับภาพหวานก็รอติดตามได้วันที่24 กุมภาพันธ์นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับหวังว่าจะชอบกัน